มาค่ะทุกคนแล้ววันนี้พวกคุณก็อยู่กับมิวโนไทม์และสำหรับในคลิปครั้งนี้นะคะกลับมาอีกครั้งโอ้ยอาจจะเป็นช่วงระยะเวลายาวนานนิดนึงนะกว่าจะได้กลับมาทำ No Time to Say นะคะซึ่งที่ผ่านมาก็คือแบบว่าภารกิจรัดตัวมากๆเลยนะต้องทำอะไรหลายอย่างก็ต้องขอโทษด้วยนะคะมาช้าแต่ว่ามานะจริงๆนะในครั้งนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งครั้งนะที่มิวได้หยิบยกสตอรี่ใน MV หนึ่งนะคะมาพูดคุยนะก็ไม่พ้นวงเดิมเลยก็คือวงของน้อง New Jeans นั่นเองและใน MV ครั้งนี้ของน้อง New Jeans นะคะก็คือในเพลงของ Who With You ก็อยากจะชวนเพื่อนๆทุกคนนะคะมาร่วมพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์เนื้อหาให้มันดีฟลงไปมากกว่าที่เขานำเสนอออกมาไปด้วยกันก็แล้วกันนะเพลง Cool With You นะคะเขาจะมีทั้งหมด2ไซส์ด้วยกันเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนเนื้อหาทีละไซส์กันเลยดีกว่านะเราจะดูไปเรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยวจะเริ่มพูดคุยไปเรื่อยๆนะคะในส่วนของ Base Story ของ MV Cool With You นะคะเขาเนี่ยได้หยิบยกเรื่องราวของคิวปิดนะคะในเรื่องของความรักของคิวปิดกับไซคีนะคะลงมาบอกเล่าในส่วนของ MV ในเพลง Cool With You นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะว่าจะเป็นในลักษณะไหนไปเลยดีกว่าจ้าอย่าได้เสียเวลาก็เขาจะเปิดตัว MV มาด้วยบุคคล2ท่านนี้นะคะโดยที่นางเอกที่เป็นตัวหลักของ MV นี้นะคะก็คือคุณโฮยอนนะอาจจะคุ้นหน้านิดนึงนะว่าเป็นนางเอกในเรื่องของ Squid Game นั่นเองนะ New Jeans เนี่ยค่อนข้างที่จะปังมากเพราะว่าเขาได้รับเชิญนางเอกแล้วก็ดาราดังๆนะคะมาร่วม MV นี้เนี่ยหลายท่านด้วยกันนะเป็นตัวหลักเลยซึ่งในฉากแรกเนี่ยก็คือเราจะเห็นว่าคุณโฮยอนเนี่ยเขากำลังเดินตามผู้หญิงคนหนึ่งอยู่นะคะก็เดินไปเรื่อยๆเลยทีนี้ก็ตัดฉากมาเป็นฉากในลิฟต์นะคะโอเคก็จะมีจุดพอยต์หลักที่ทำให้เราได้เห็นเนาะว่าแบบว่าหลังจากที่ผู้หญิง2คนนี้นะคะเขาเดินเข้าไปในลิฟต์ใช่ไหมก็จะมีผู้ชายอีกคนหนึ่งน่ะก็เดินตามเข้าไปนะคะแล้วก็พอเป็นฉากที่ประตูลิฟต์ปิดนะแล้วพอตัดฉากออกมาโฮยอนเนี่ยเดินออกมาใช่ปะก็ทำให้เห็นว่าเกิดความรักขึ้นมาระหว่างหนุ่มสาว2คนนี้นะคะไปต่อก็ยังเดินตามอยู่นะแล้วก็เห็นน้องๆ New Jeans นะคะน้องๆบันนี่แล้วก็เริ่มเพลงแล้วนะคะไซส์ A You know me like no other. 다 표현하지 않아도 see me like no other. And I think I like your point of view. โอเคจาก MV ที่เขาฉายมาตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้นะคะก็คือเขาค่อนข้างย้ำชัดนะว่าจริงๆแล้วโรของผู้หญิงชุดดำผมยาวตรงนี้นะคะก็คือมีลักษณะคล้ายๆกับเป็นคิวปิดเนาะเพราะว่าเขาจะใช้ลักษณะการมองหรือว่าการส่งสายตาไปยังคนหนึ่งกับอีกคนหนึ่งนะคะในการจับคู่กันซึ่งเราจะเห็นว่าผ่านมาทั้งหมด3คู่แล้วเนาะคู่แรกก็คือคู่ในลิฟต์ใช่ไหมคะแล้วก็คู่ที่2ก็คือตอนฉากที่เป็นฉากฝนตกตรงนี้เนาะเพราะว่าตอนแรกเนี่ยนางเดินตามผู้ชายแค่คนเดียวนะแต่ว่าพอหันหลังกลับมาเนี่ยทำหน้าที่เสร็จแล้วก็เห็นว่าผู้ชายคนนี้เขาก็เดินเคียงข้างอยู่กับผู้หญิงอีกท่านหนึ่งนะคะแล้วก็พอมาเป็นคู่สุดท้ายก็คือคู่ในพิพิธภัณฑ์นี้เนาะจากที่เราเห็นนะว่าแบบว่าสามารถจับคู่ให้มีคู่รักเกิดขึ้นนะนั่นก็คือหน้าที่ของผู้หญิงคนนี้นั่นเองแต่ว่าเขาทำหน้าสังกะตายมากเลย 다시 돌아와도 돼. I don't care what other people say. 놓친
해봐줘 Dreaming of each other You baby on my mind Every day baby say you're mine และทีนี้ฉากนี้นะคะเขาก็จะฉายให้เห็นว่าเนี่ยมีรูปภาพที่จัดแสดงอยู่ในพิพิธภัณฑ์เนาะก็เป็นรูปภาพที่เป็นเบสสตอรี่ของเขานั่นแหละก็คือของคิวปิดแล้วก็ลงมาหลงรักมนุษย์นะคะก็คือไซคีนั่นเองก็เปรียบเสมือนกับเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้ด้วยนะที่แบบว่าโฮยอนเนี่ยก็เหมือนแบบทำหน้าที่มาตลอดนะคะแบบไม่ได้ขาดตกบกพร่องแล้วก็มาพบเจอมาปิ๊งเหมือนจะมาปิ๊งรักกับหนุ่มอีกคนหนึ่งนะคะที่พบกันอยู่ในพิพิธภัณฑ์นี้เขาก็จะมองว่าแบบเกิดความรักแล้วก็หลงไหลเนาะแล้วก็แบบว่าจ้องมองอยู่ตลอดเวลาว่าแบบฉันแบบว่าคนนี้เนี่ยแบบใช่เลยอยากที่จะรักแล้วก็อยากที่จะชอบมากแล้วฉากนี้ก็คือแบบชัดเจนมากว่าตัวโฮยอนเนี่ยก็คือแบบเหมือน lost หน้าที่ไปแล้วเพราะว่ากำลังให้โฟกัสแล้วก็จุดความสนใจกับผู้ชายคนนี้จริงๆแล้วอันนี้เป็นฉากเปรียบเทียบเลยนะคะว่าแบบว่าเป็นฉากลิฟต์เหมือนกันใช่ไหมเพราะว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่เพลงจะขึ้นเนี่ยก็เป็นมีฉากลิฟต์ฉากหนึ่งที่เขาได้ทำการจับคู่ผู้หญิงผู้ชายนะซึ่งจริงๆแล้วหน้าที่ของเขาก็ควรที่จะต้องจับคู่ผู้หญิงผู้ชายคนนี้แล้วก็ทำให้เขาเกิดเป็นคู่รักกันนะคะแต่ว่าครั้งเนี้ยโฮยอนก็คือแบบจ้องมองอยู่แค่คนเดียวเขาไม่ได้ละสายตามาที่ผู้หญิงอีกคนหนึ่งเพื่อให้เกิดการแมทชิ่งกันเลยนั่นก็เป็นการบอกว่าตัวโฮยอนเนี่ยเขาแบบหลงไหลแล้วก็หลงรักผู้ชายคนนี้แล้วล่ะเขาก็จะฉายให้เห็นว่าแบบให้ความสนใจเยอะมากWhat's the best 너와 옆에 내가 있을 때 이런 말이 잘 안 나와 이제 더 말하지 않아도 알아 우리 둘이 만든 거리 더 나서 여기 You baby on my mind Every day baby say you're mine You had me on my mind ฉากนี้น่าสนใจนิดนึงนะเพราะว่ารู้สึกว่าจริงๆแล้วว่าหน้าที่ของเขาที่จะต้องแบบสร้างความรักให้เกิดขึ้นระหว่างมนุษย์สองคนเนาะแต่ว่าฉากนี้มันทำให้เห็นว่าความรักไม่ได้ลายล้อมอยู่ตรงนี้แล้วนี่นะเพราะว่าเขาเหมือนแบบสองคนนี้เขาทะเลาะกันเนาะแล้วก็ตัวผู้ชายเขาก็ลุกขึ้นไปแล้วก็เหมือนเป็นการบ่งบอกว่าเขาหลุดความสนใจไปค่อนข้างเยอะนะคะแล้วนางก็เหมือนแบบเหลือบไปมองน้องฮันนี่ซึ่งฮันนี่ก็มองอยู่ว่าแบบเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็ตัดฉากมาเป็นฉากนี้จากฉากนี้นะคะเห็นอะไรมั่งเพราะว่าตัวโฮยอนเนาะด้วยความที่หลงไหลมากแล้วก็หลงรักผู้ชายคนนี้สุดๆไปเลยเขาก็มาหาผู้ชายคนนี้แต่จากฉากที่ผ่านๆมาเนาะก็คือเหมือนด้วยความที่เขาไม่ได้อยู่กันบนเขาเรียกอะไรเลเวลเดียวกันนะคะคนนึงเนี่ยเป็นมนุษย์ทั่วไปใช่ไหมอีกคนนึงเขาเหมือนเป็นเทพเป็นเทวดาเป็นคิวปิดที่ทำหน้าที่มีพลังวิเศษอะไรประมาณนี้แล้วด้วยความที่มาหลงรักเนาะก็ทำให้เขาไม่จริงๆเราไม่สามารถที่จะมองเห็นตัวโฮยอนได้นะคะแล้วก็ทำให้ตัวผู้หญิงเนี่ยฉุกคิดว่าถ้ามันจะเป็นแบบนี้ต่อไปเนี่ยมันต้องไม่ดีแน่เลยเพราะว่าเขาไม่ได้มองเห็นตัวตนหรือว่าไม่ได้มองเห็นเราแล้วนางก็คิดเลยว่าแบบคิดสระตะแล้วก็หันไปมองกลุ่ม New Jeans นะคะว่าแบบแล้วมันจะต้องเป็นยังไงจะต้องทำยังไงแล้วเนี่ยความคิดวนเต็มไปหมดเลยเนาะแล้วก็ตัดมาเป็นฉากนี้นะคะที่เขาได้ปลดทุกพันธนาการในหน้าที่ของเทพในหน้าที่ของคิวปิดลงนะแล้วก็ตัดมาเป็นฉากสายฝนสวยมากค่อนข้างชอบเลย
ดีเลยแล้วนางก็ยิ้มประมาณนี้ใช่ไหมสำหรับไซส์ A และทีนี้มิวอยากจะเริ่มพูดคุยเลยก็แล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปดูไซส์ B ต่อแล้วก็มันจะเป็นยังไงประมาณนั้นเนื้อเรื่องน่าจะมันก็ค่อนข้างที่จะติดต่อกันต่อเนื่องกันนั่นแหละค่ะแต่ว่าสิ่งที่มิวอยากจะพากันไปวิเคราะห์นะในมุมของมนุษย์ทั่วๆไปนี่ก็คือมันเหมือนกับประมาณว่าตัวโฮยอนนะคะก็เหมือนกับคนหนึ่งที่เขามิวไม่สามารถเรียกได้ว่ามีหน้าที่ในการที่จะทำให้เกิดความรักเหมือนกับคิวปิดนะแต่ว่าอาจจะเป็นคนทั่วไปที่เหมือนแบบเห็นความรักเกิดขึ้นทั่วไปอะค่ะกับคู่ของคนอื่นแต่ว่ากับเรื่องของตัวเองเนี่ยมันยังไม่เคยเกิดขึ้นเนาะแรกๆก็คงจะแบบว่ายินดีที่จะได้เห็นความรักเกิดขึ้นแต่ว่าจริงๆแล้วด้วยสายตาของเขาก็คือเหมือนแบบว่าความรักมันสามารถเกิดได้กับทุกๆคนแต่ว่าแล้วเขาล่ะแล้วตัวเขาล่ะอะไรอย่างนี้เนาะเนี่ยแล้วก็ด้วยฉากที่เขามาเหม่อมองเนาะมันก็เหมือนประมาณว่าเห็นทั่วไปแล้วอะเราก็รู้สึกมันไม่ได้เป็นความสุขที่แท้จริงของตัวเองแล้วที่มิวมองนะคะอยู่ๆมันก็มีวันหนึ่งที่เราก็รู้สึกว่าไปปิ๊งรักกับคนหนึ่งเนาะแต่ว่าด้วยความที่เขาเนี่ยอาจจะยังไม่เห็นตัวเราอยู่ในชีวิตอยู่หรือว่ายังไม่ได้เห็นตัวเราอยู่ในสายตาค่ะมันก็เลยกลายเป็นว่ามีแค่เราฝ่ายเดียวอะที่แบบว่าไปเฝ้ามองเขาไปหลงรักเขาหลงไหลเขามันก็เหมือนกับตอนที่โฮยอนเนี่ยค่ะเขาก็แบบจ้องมองเลยนะแบบมองจนจะทะลุอยู่แล้วแต่ว่าตัวผู้ชายเขาก็ยังมองไม่เห็นมันก็เหมือนแบบมันก็เป็นแค่เราแหละที่แบบว่าเอาความสนใจเอาสายตาของเราไปมองอยู่แต่กับเขาแต่ว่าจริงๆแล้วในชีวิตประจำวันของเขาอาจจะยังไม่ได้มองเห็นเราขนาดนั้นนะคะพอมาตัดเป็นฉากนี้นะคะมันก็เหมือนเป็นการบ่งบอกว่าจากที่เราเคยที่จะแบบว่ามีความสุขหรือว่าได้มองเห็นความรักของคนอื่นๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยแล้วเรารู้สึกแฮปปี้เอนจอยเนี่ยมันก็ไม่ได้รู้สึกอะไรมากมายขนาดนั้นแล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่าความสนใจหรือว่าจุดโฟกัสของเราอ่ะมันเปลี่ยนไปอะค่ะมันเป็นเรื่องของผู้ชายคนนั้นที่เราแบบคิดอยู่ตลอดเวลาอยู่ในหัวนอนฝันถึงอยู่ตลอดเวลานะคะฉากที่โฮยอนเนี่ยหันไปมองฮันนิซึ่งฮันนิเนี่ยค่ะเขาเหมือนประมาณว่ากำลังดูอยู่เนี่ยมิวกำลังมองว่าตัวน้องฮันนิเนี่ยเหมือนกับเป็นสิ่งหนึ่งที่คล้ายๆกับก้นบึ้งของหัวใจหรือว่าสิ่งที่เราแบบมีอยู่กับมันตั้งแต่แรกเนาะซึ่งมันเป็นสิ่งที่กำลังแบบพยายามตั้งคำถามแล้วก็เกิดความสงสัยว่าไอสิ่งที่เราเป็นอยู่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่โอเคจริงๆสำหรับตัวเราใช่ไหมอย่างเงี้ยด้วยสายตาด้วยอะไรอย่างเงี้ยพอมันมาเป็นฉากที่โฮยอนเนี่ยค่ะเขามาหาผู้ชายที่ห้องเนาะโดยที่จริงๆแล้วร่างของเขาเนี่ยมันก็เป็นเทพใช่ไหมมันก็เปรียบเสมือนว่าจิตใจเนี่ยมันแบบมันใฝ่หามากๆและมันแบบว่าอยากที่จะเข้าหาอยากที่จะไปพบเจอใช่ไหมจ๊ะตัวเองแต่สุดท้ายแล้วมันก็ตัดฉากมาเป็นฉากที่นางเนี่ยก็เหมือน realize แล้วอะค่ะว่าจริงๆแล้วว่าต่อให้หัวใจมันเฝ้าที่จะใฝ่หามากแค่ไหนอะแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วตัวผู้ชายเขาไม่ได้มองเห็นเราอยู่ในชีวิตอะค่ะมันแบบฉันไม่ได้อยู่ในสายตาของเขาซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่เหมือนน่าจะแบบติดค้างอยู่ในใจของคนที่ประสบกับสถานการณ์นี้อยู่มากพอสมควรนะคะว่าแบบว่าต่อให้ฉันเนี่ยมีความรู้สึกกับคุณแค่ไหนแต่ว่าคุณไม่ได้มองเห็นฉันแล้วฉันจะต้องทำยังไงอย่างนี้เนาะแล้วมันก็มีฉากที่โฮยอนเนี่ยเขาก็แบบมองขึ้นไปเห็นน้องๆนิวจีนส์ที่อยู่ไกลๆอยู่ในมุมมืดนะมิวมองว่าคาแรคเตอร์ของนิวจีนส์ค่ะโรของเขาเนี่ยถ้ามองในมุมของสถานการณ์ที่มันสามารถเกิดขึ้นได้กับมนุษย์ทั่วๆไปนะมันน่าจะเปรียบเหมือนกับจิตใต้สำนึกอะค่ะว่าแบบเนี่ยฉันกำลังคิดที่จะตัดสินใจอะไรบางอย่างแล้วนะแล้วก็เหมือนย้อนกลับไปถามว่าแล้วข้างในตัวฉันเนี่ยมันจะโอเคกับสิ่งที่ฉันกำลังจะตัดสินใจหรือเปล่ามิวก็เลยมองว่า5คนนี้นะที่เขาวางโพสิชันให้อยู่ไกลๆอยู่ในจุดมืดมุมมืดนิดๆเนี่ยให้เห็นแบบเลือนลางนิดหน่อยเนี่ยค่ะก็เหมือนกับประมาณว่ามันอยู่ลึกมากๆแล้วฉันจะแบบว่าควรที่จะฟังเธอ
หรือควรที่จะฟังสิ่งที่เป็น desire หรือว่าความต้องการของตัวเองกันแน่นะแล้วก็ตัดฉากมาเป็นในส่วนที่นางเนี่ยได้มีการปลดเปลื้องเขาเรียกอะไรถ้าเป็นในมุมของ MV นะก็จะเป็นการถอดโรของตัวเองถอดหน้าที่ถอดความที่ตัวเองเป็นเทพที่อยู่ในคนละเลเวลคนละแอเรียกับมนุษย์ลงนะคะเพื่อที่จะไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะในมุมนี้นะมิวมองว่ามันก็เหมือนกับเป็นการที่คนหนึ่งคนหนึ่งกำลังที่จะเลือกที่จะทิ้งตัวตนของตัวเองนะคะเป็นการถอดสิ่งที่ตัวเองเคยมีสิ่งที่ตัวเองเคยสวมใส่หรือว่าเป็นการแบบเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในอีกมุมหนึ่งนะคะซึ่งฉากสายฝนเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการบอกว่าเขาเนี่ยต้องการที่จะชะล้างสิ่งที่เคยเป็นของตัวเองที่เคยมีมาก่อนเนี่ยออกไปเพื่อที่จะได้ปรับเปลี่ยนไปเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นอาจจะเป็นสิ่งใหม่หรือว่าสิ่งที่ดีขึ้นนั่นเองมันก็จะมีฉากที่นางเนี่ยยิ้มใช่ไหมคะยิ้มท่ามกลางสายฝนเนี่ยมันเหมือนแบบที่มิวมองนะมิวมองว่าเหมือนเขาพร้อมที่จะยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคตละว่าไม่ว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหนจะดีหรือไม่ดีเนี่ยมันก็โอเคกับสิ่งที่ฉันเลือกแล้วน้องนิวจีน5 คนก็ยืนมองอยู่ใต้ร่มฝนใช่ไหมก็คือเหมือนประมาณว่าก็เป็นสิ่งที่อยู่ก้นบึ้งของหัวใจที่ถูกเหมือนจะถูกเก็บไว้แล้วก็ไม่ต้องถูกฉะล้างไปพร้อมๆกันแล้วไซส์ A ก็ตัดจบไปตรงนี้นะทีนี้เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ไซส์ B กันเลยดีกว่าเดี๋ยวมาดูไซส์ B ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะต่อเนื่องเป็นประมาณไหนนะคะ You know me like no other 다 표현하지 않아도 See me like no other And I think I like your point of view 다시 돌아와도 돼 I don't care what other people say 놓지 말아봐줘 Dreaming of each other โอเคทีนี้จากที่เราเห็นฉากที่เป็นนางใช้น้ำฝนชะล้างตัวตนที่เคยมีออกไปแล้วใช่ไหมคะแล้วเหมือนนางก็ได้ไปทำการเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วนะคะจากที่เห็นนะeach other You baby on my mind Every day baby say you're mine You and me on my mind แล้วก็มาหาผู้ชายค่ะโดยที่นางมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองแบบแทบจะ100%เลยนะจากครั้งแรกที่เราเห็นใช่ไหมว่าตอนที่นางเป็นตัวตนของตัวเองเนี่ยก็คือแบบมีผมยาวดำตรงใช่ไหมคะตอนนี้ก็เหมือนมีการดัดลอนนิดแล้วก็ทาสีปากให้ดูสดใสแล้วก็เปลี่ยนชุดเสื้อผ้ารองเท้าในพวกนี้นะคะแบบว่าเป็นคนใหม่นั่นก็เหมือนเป็นการแสดงสัญลักษณ์ว่าเนี่ยเขาเป็นคนใหม่แล้วแบบเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เพื่อเธอชัดเจนมากเลยนะจ๊ะEverywhere baby say you're mine Cool with you Cool with you จากที่เห็นนะชุดก็จะออกเป็นสีเหลืองๆมีสีสันที่สดใสมากขึ้นนั่นคือเป็นการเปลี่ยนแปลงโดยสิ้นเชิงเลยมันก็อย่างที่มิวบอกนะคะว่าก็เหมือนเป็นการบอกว่าเนี่ยฉันยอมละทิ้งตัวตนของตัวเองไปเพื่อที่จะเป็นในสิ่งที่เธอเนี่ยน่าจะชอบและฉันคิดว่าเธอน่าจะรักฉันอย่างนี้นะคะ What's the best 너 옆에 내가 있을 때 이런 말이 잘 나와 이제 더 말하지 않아도 알아 우리 둘이 만든 거리 건너서 여기 You baby on my mind Every day baby แล้วนางทั้งคู่นะคะก็ได้ครองรักกันสักระยะหนึ่งนะจากที่เห็นใน MV นะคะมันมีการเปลี่ยนเสื้อผ้าตามฤดูกาลไปนะก็เหมือนจะเป็น
ครบทั้งหมด4ซีซั่นเลยก็คือเหมือนเป็นการบอกว่าในตลอด1ปีเนี่ยนางก็ได้ใช้ชีวิตที่มีความสุขกับคนที่ตัวเองรักเนาะแล้วตัวผู้ชายเขาก็รักแล้วก็ดูแลตัวผู้หญิงคนนี้ในฐานะคู่รักได้อย่างดีนะซึ่งใน MV มันก็เหมือนเป็นการบอกว่าเนี่ยเขายอมละทิ้งหน้าที่ของการเป็นคิวปิดลงแล้วก็เพื่อที่จะได้มารักกับตัวมนุษย์ปุถุชนธรรมดานะคะแต่ว่าในมุมสัญลักษณ์ของสถานการณ์ทั่วๆไปมันก็เหมือนแบบเขาเนี่ยหลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลงตัวเองลงแล้วนะว่าแบบว่าจะต้องเป็นในส่วนและก็ในสิ่งที่ผู้ชายคนนี้น่าจะชอบเนี่ยก็ได้มีความสุขกับความรักครั้งนี้นะอย่างที่ใจปรารถนาเลย Say your mind, you have me on my mind. Everywhere, baby, say your mind. It feels. แล้วก็มาตัดมาเป็นฉากที่กำลังจะมาเจอกันเนาะในถนนเส้นหนึ่งนะคะน่าสนใจมากอยู่ๆก็หุบยิ้มลงเพราะว่าเห็นบางสิ่งนะคะที่อยู่เบื้องหลังของคนรักของตัวเองน่าสนใจมากจากเนื้อเรื่องที่ได้เห็นไปเมื่อสักครู่นี้นะคะหลังจากที่นางเนี่ยเห็นผู้ชายคนหนึ่งที่อยู่เบื้องหลังของแฟนตัวเองเนาะก็เหมือนแบบหน้าตาตกอกตกใจมากโทนี่เหลียงชื่อนี้เนาะจริงๆคนนี้ก็คือนักแสดงดังนะคะที่อยู่ในเรื่องชังชีก็คือเขาก็คาดเดาแล้วก็วิเคราะห์กันนะคะว่าในตามเนื้อเรื่องของนิยายกรีกที่เป็นเรื่องของคิวปิดเนี่ยก็อาจจะคิดได้ว่าน่าจะเป็นอโฟรไดต์นะคะหรือว่าแม่ของตัวคิวปิดนั่นเองที่คัดค้านในการที่คิวปิดเนี่ยละทิ้งหน้าที่ของตัวเองที่เป็นเทพเจ้าแล้วลงมาเพื่อมีความรักกับไซคีที่เป็นมนุษย์ทั่วๆไปนะเขาก็เลยเหมือนประมาณว่ามาลบล้างในความปรารถนาของคิวปิดลงนะโดยที่สร้างความรักให้เกิดขึ้นระหว่างตัวผู้ชายที่นางเอกชอบกับผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่เราเห็นไปเนาะว่าจังหวะที่เขากำลังข้ามถนนเนี่ยจากที่สายตาที่มองนางเอกนะคะก็คือเปลี่ยนสายตาไปมองผู้หญิงข้างๆอีกคนหนึ่งเลยก็เลยทำให้ความรักครั้งนี้ของนางเอกเนี่ยแบบพังทลายลงแล้วก็ไม่สมหวังลงแล้วสิ่งนี้เนี่ยมันทำให้เราคิดในมุมของคนอย่างเราได้ยังไงบ้างนะมิวกำลังมองแบบนี้เดี๋ยวจะขอเล่านิดนึงว่าถ้ามันเป็นในเวเนี้ยทุกคนจะคิดเห็นว่ายังไงนะมิวมองว่าตัวคุณโทนี่เนี่ยน่าจะเป็นเหมือนกับตัวตนที่แท้จริงของตัวเองที่แบบว่ามาจากจุดที่อยู่ลึกที่สุดเนี่ยเหมือนมาเพื่อมาบอกว่าฉันถามเธอจริงๆเธอนะว่าแบบว่าสิ่งที่เธอกำลังเป็นอยู่เนี่ยมันใช่ตัวเธอจริงๆหรือเปล่ามันใช่สิ่งที่เธอแฮปปี้จริงๆใช่หรือเปล่าเนาะเพราะว่าด้วยความที่เสื้อผ้าอะไรพวกนี้เหมือนมันหน้าตาคล้ายๆกันกับตัวของผู้หญิงในตอนแรกนะคะก็เลยทำให้มิวมองว่าอาจจะเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงว่าเนี่ยก็เป็นอีกพาร์ทหนึ่งของตัวเองที่ออกมาถามว่านี่ใช่เธอจริงๆใช่ไหมมันคือตัวตนของเธอใช่ไหมที่เธอเปลี่ยนแปลงเพื่อให้ผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยเขาหันมามองแล้วก็หันมารักเธอเธอมีความสุขก็จริงแต่ว่าถามว่าสิ่งที่เธอกำลังทำเนี่ยมันเป็น 100% ที่เธอเป็นจริงๆหรือเปล่านะจากท
ที่มโนอีกแล้วนะคะมันก็เหมือนเป็นการมาถามว่าแล้วเธอจะมั่นใจได้ยังไงว่าผู้ชายคนนี้เขาจะยังรักเธอแบบที่ตัวตนของเธอเป็นจริงๆหรือว่าสุดท้ายแล้วถ้าเธอเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงที่เธอเป็นมาก่อนที่เธอเป็นมาตลอดเนี่ยผู้ชายคนนี้เขาอาจจะไม่ได้หลงรักในสิ่งที่เธอเป็นแบบนั้นจริงๆก็ได้แล้วมันก็เลยฉายมาเป็นฉากที่ผู้ชายเนี่ยมีการลังเลแล้วก็มองไปยังผู้หญิงคนอื่นนั่นหมายความว่าถ้าวันที่ตัวตนของเธอเนี่ยมันกลับมาเป็นเหมือนเดิมเนี่ยผู้ชายคนนี้เขาอาจจะมีความคิดที่เปลี่ยนไปมีความรู้สึกที่เปลี่ยนไปแล้วก็หันไปสนใจกับสิ่งที่ตัวเองสนใจจริงๆและก็รักจริงๆแบบนั้นชอบจริงๆอะไรเงี้ยนั่นหมายความว่าตัวผู้ชายเขาอาจจะไม่ได้ชอบแบบที่เธอเป็นซึ่งมันก็เหมือนกับเป็นการบอกว่าถ้าเธอไม่ได้เป็นตัวเองตั้งแต่แรกอะค่ะมันก็อาจจะทำให้คนหนึ่งเนี่ยชอบเราได้ก็จริงแต่ว่าเธอเนี่ยไม่สามารถที่จะปกปิดสิ่งที่ตัวเองเป็นสิ่งที่ตัวเองมีไปได้ตลอดเวลาหรือว่าไปได้ตลอดไปนั่นเองซึ่งทั้งหมดเนี้ยมันก็คือการคาดเดานะแล้วท่าทางที่โทนี่ยิ้มเนี่ยก็เหมือนเป็นการบอกว่าสุดท้ายแล้วเธอก็ไม่สามารถละทิ้งตัวตนของตัวเองได้เพราะว่าฉันน่ะออกมาบอกให้เธอเห็นละว่าถ้าเธอเป็นตัวเองผู้ชายคนนั้นอาจจะไม่ได้อยู่กับเธอตลอดไปก็ได้นั่นเองนะคะ Get up. I don't wanna follow you. Shut up. Meet me back in 5 if it matter to you, like I say I do. So get up. I don't wanna follow your shadow. Meet me back in 5 if it matter to you, like I say I do. แล้วก็มีฉากหลังจบเพลง Cool with You เล็กน้อยนะโดยที่เป็นเพลง Get Up นะคะจากที่เราเห็นเนาะขอย้อนแป๊บหนึ่งเราจะเห็นว่าตัวคุณโฮยอนเนี่ยค่ะเขาก็กลับมาใส่เสื้อผ้าสีเข้มๆสีดาร์กๆเหมือนเช่นเคยที่เคยเป็นเนาะก็เหมือนเป็นการ bring back ตัวเองกลับมาว่าสุดท้ายแล้วฉันก็ไม่สามารถเป็นคนอื่นไปได้ตลอดเวลาหรือว่าไปได้อย่างตลอดไปฉันก็ยังคงที่จะต้องเป็นตัวเองนั่นแหละเพราะว่ามันเป็นตัวฉันไงล่ะมันก็เหมือนเป็นการยอมรับแล้วว่าฉันเนี่ยก็คงจะต้องเป็นในแบบที่ฉันเป็นนั่นแหละแล้วทีนี้ก็เหมือนเดินมาเห็นมาดูจิตใต้สำนึกของตัวเองนะคะทั้ง5ผู้น่ารักเนี่ยเต้นรำแล้วก็ด้วยความที่เขาร้องเพลงออกมาเนาะว่าประมาณว่าให้ตื่นเถอะมันก็เหมือนเป็นการย้ำนะคะว่าให้คุณโฮยอนเนี่ยให้พวกเราเนี่ยค่ะแบบพึงระลึกไว้เสมอนะว่าสุดท้ายแล้วเราก็ไม่สามารถละทิ้งตัวตนที่แท้จริงของตัวเองได้ก็ให้ยอมรับแล้วก็มีชีวิตอยู่กับมันเนาะแล้วสิ่งที่เราหวยหาอย่างเช่นเรื่องของความรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวมันก็จะมาเองเนาะอย่างที่เขาบอกว่าให้ตื่นขึ้นเถอะฉันไม่ได้อยากจะต่อสู้กับเงาของเธอแล้วก็เหมือนประมาณว่ายอมรับซะแล้วก็อย่าไปไล่ตามอย่าไปต่อสู้กับสิ่งที่ไม่ใช่ความจริงประมาณนั้นซึ่งจริงๆแล้วมันมีหลายทฤษฎีมากนะคะที่เขาพูดถึงกันในฉากนี้นะมันก็เป็นไปได้หลากหลายมากแต่ว่าในสิ่งที่มิวกำลังคิดเนี่ยมิวคิดในมุมนี้นะแล้วมันก็จะมีฉากที่เหมือนเขาจะทำหน้าเขาเรียกอะไรมันมีการกระตุกที่มุมปากนิดนึงนะเดี๋ยวให้ดูไม่รู้มันอาจจะเป็นแค่การขยับใบหน้าซึ่งไม่รู้ว่ามันคือเสี้ยวหนึ่งของการแสดงหรือเปล่าแต่ว่าใน
ในมุมนี้ที่มิวมองว่าเหมือนเขากำลังพยายามอมยิ้มเล็กๆว่าแบบสุดท้ายแล้วฉันก็ต้องน้อมรับอบอุ้มตัวตนของฉันนั่นแหละมันจะไปละทิ้งให้มันหายไปได้ยังไงหรือว่าจะเปลี่ยนแปลงให้ไปเป็นในสิ่งอื่นได้ยังไงก็แล้วก็ต้องยอมรับนางก็เดินจากไปนั่นเองว่าแบบโอเคเดี๋ยวมันก็จะต้องใช้ชีวิตแบบนี้แหละแล้วก็สิ่งที่ตัวเองต้องการเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะต้องมาหามาเป็นของเราเข้าสักวันหนึ่งนั่นแหละนะคะและในส่วนของครูวิทยูนะในพลังมโนของมิวที่มันเป็นส่วนของ No Time to Say ครั้งนี้นะมิวก็พยายามที่จะคิดแล้วก็ตกตะกอนจริงๆแล้วอ่ะคือนั่งดูตั้งแต่วันแรกที่ MV ออกเลยแล้วก็รู้สึกว่าน่าสนใจแล้วก็เข้าใจในมีนิ่งที่เขาพยายามที่จะสื่อออกมาใน MV อยู่แล้วนะคะแต่ว่ามิวรู้สึกว่ามันจริงๆแล้วมันมีอะไรมากกว่านี้อ่ะมันรู้สึกว่าทำไมมันดูคล้ายๆกับบางสิ่งบางอย่างที่มันเคยเกิดขึ้นหรือว่ามันเคยมีใครมาเล่าให้ฟังอะไรประมาณนี้นะคะมันก็เลยออกมาเป็นในแนวนี้เป็นประมาณนี้นั่นเองถ้าใครมีความคิดเห็นที่น่าสนใจนะคะอยากจะดิสคัสว่าแบบโอ้ยฉันมองอีกมุมนึงนะว่ามันอาจจะเป็นประมาณนี้ได้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านใต้เลยมิวรู้สึกเวลคัมมากๆเพราะว่าในเรื่องของทัศนคติหรือความคิดเนี่ยมันไม่มีอะไรผิดอะไรถูกนะคะทุกคนสามารถพูดคุยกันได้นะอยากจะรู้อยากจะฟังในมุมมองอื่นๆบ้างนะคะว่าเป็นประมาณไหนนะหวังว่าทุกคนจะ enjoy นะคะสำหรับครั้งหน้านะคะจะเป็นเรื่องของอะไรนะคะ No Time to Say จะพูดถึงเรื่องอะไรเนี่ยฝากช่วยกันติดตามด้วยนะคะฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกิ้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 งไว้ให้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์เดี๋ยวครั้งหน้าไว้เจอกันนะคะอย่าโมโหนะถ้ามาช้าแต่ว่ามานะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะก็คือจริงๆอ่ะตัวมิวนะมีเมนมีไบแอดเป็นน้องมินจีนะคะแต่ว่า MV นี้เพลงนี้เนี่ยปฏิเสธไม่ได้ว่าน้องฮยอินนี่คือน่ารักมากเวอร์ดูต้องไปทำทรงผมแบบฮยอินมาเลยนะเนี่ยโอ้ยย้อนวัยกันสุดๆน่ารักมาก